วัสดีค่ะวันนี้นะคะแอดได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดตาขันอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะวันนี้เป็นวันดีค่ะเป็นวันเริ่มต้นพ.ศ. 2568เป็นวันขึ้นปีใหม่แอดก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจปรารถนาและขอให้มีความสุขตลอดไปค่ะวันนี้ก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะขออนุโมทนาบุญค่ะที่มองเห็นก็จะเป็นน้ำตกนะคะเป็นน้ำตกจำลองแล้วก็เป็นถ้ำจำลองเดี๋ยวแอดจะได้พาทุกคนเข้าไปชมที่ถ้ำจำลองนะคะไปไหว้พระค่ะไปชมภายในถ้ำกันค่ะแอดเข้าไปนะคะแอดว่าสวยงามมากๆค่ะแต่ว่ากล้องโทรศัพท์มือถือที่แอดถ่ายอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แต่ภายในสวยจริงๆค่ะ
แอดขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ผ่านเข้ามาชมคลิปหากผิดพลาดประการใดแอดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ